ท่านผู้ชมท่านที่กำลังรับชม The Battle Cat นะครับผมก็วันนี้ก็เป็น EP ที่ 2 แล้วนะครับผมโอเคผมแอบเล่นมาหน่อยฮะตอนนี้ถึงนี่ละเล่นมาประมาณ5-6 ด่านครับไปเอาตัวละครใหม่ๆมานะครับผมเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อกันโอเคมาต่อกันเลยเอาละครับผมตอนนี้อันนี้ที่ไหนนะดูไบเหรอเขาบอกว่าดูไบเนี่ยเป็นตึกที่สูงที่สุดนะฮะแต่จากที่ดูนะมันเหมือนแบบอะไรสักอย่างอ่ะนี่ของเราสุดยอดนะเป็นลูกแมวนะฮะโอเคตัวละครใหม่แล้วก็จะมีแบบไส้กรอกไซมินินะฮะกับน้องโรบอทของเรานั่นเองนะฮะโอเคส่งน้องทอเราไปกันไส้กรอกแล้วก็ลูกชิ้นนะฮะโอ้โหหุ้ยโอ้โหยิงนัดเดียวโอ้โหวันช็อตคิวน้องโรบอทเราแบบโอ้โหวันช็อตคิวเลยนี่เราก็จะมีแบบตัวใหม่มาด้วยนะฮะตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเขาเนี่ยได้รับเรียนวิชามาจากหมู่บ้านโคโนฮะนี่แค่ท่าเดินนี้ก็กินขาดแล้วฮะบอกเลยว่าสุดยอดกว่าแมวตัวอื่นแน่นอนนะฮะคิดจะสู้กับพี่ยากไอ้น้องนี่ฮะเดี๋ยวดูปรับดิโอ้โหแยกล่างโอ้ยกระเด็นเลยแต่ข้อเสียมันเนี่ยก็มีนะคือมันไม่ตีหมู่มันตีเดี่ยวไงน่าเสียดายนะฮะแต่แม่งตีแรงมากเลยทุกคนแต่ไม่ทันตีเลยลีลานะฮะมัวแต่โชว์ท่าเขาอยู่เนี่ยตบเดียวล่วงเลยนะแต่แม่งน่าเสียดายที่มันไม่ตีหมู่นะมันเป้าหมายเดี่ยวใจนี้แล้วก็สแปมออกไปเรื่อยๆฮะรอปืนใหญ่เรามาเคลียร์ไอ้พวกเพนกวินพวกนี้ดูเห็นเพนกวินแล้วนึกถึงไอ้เพนกวินจักรพรรดิอะโอเคตอนนี้ดูเหมือนว่าฝั่งเรานี่จะได้เปรียบมากๆเลยนะฮะหลังจากที่ส่งน้องน้องเรียกว่าไททันก็ไม่ใช่เลยมันยาวแค่ขาทุกคนเรียกมันว่าอะไรดิไอตัวอะไรดีอะไม่รู้ดูรูปลักษณ์แล้วนึกไม่ออกจะตั้งชื่ออะไรให้มันอยู่ยิงใหญ่ออกมายิงไปเลยนี่เย่ชนะละเยี่ยมทุกคนเนี่ยพอเราได้แมวตัวใหม่มาทุกอย่างก็อีซี่ไปหมดเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวผมมาอัพอะไรสักเล็กน้อยก่อนโอเคครับผมก็มาต่อกันเลยด่าต่อมาซาอุดิอาระเบียโอ้โหย้ายมาทะเลทรายเลยทุกคนเดี๋ยวนะมันออกมาจากอะไรวะเนี่ยดูเหมือนจะเป็นแบบเสาไฟฟ้าเหรอไม่มันเหมือนเป็นถ้ำเหรอถ้ำทะเลทรายอะไรอย่างงี้ว่ะแล้วก็มีแบบอะไรอะสเปรย์กันยุงใช่ไหมแต่รอบนี้เราเจอฮิปโปมันอยู่ที่ทะเลทรายด้วยเหรออยากรู้ไปเนี่ยเอาว่ะเกมนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ทุกคนตอนนี้แล้วก็ส่งน้องทอไส้กรอกแล้วก็ลูกชิ้นของเราไปก่อนนะฮะนี่ฟันฟัน1 ทีน็อกแบ็ค1 ทีโอ้โหทำไมฮิปโปงับแรงมากทุกคนไม่ต้องยิงขู่ไม่มันไม่ถอยโอ้โหถึกอะไรขนาดนี้เดี๋ยวมันเริ่มไม่ใช่แล้วทุกคนผมว่ามันเริ่มไม่ใช่แล้วมันเริ่มพอใช่นะไม่ได้ละเอามันไม่ลงเดี๋ยวกระเด็นแล้วเยี่ยมโอ้โหกว่าจะตายแมวนี่แทบ0,000ก็จะเอาตัวเดียวลงโอ้ยากลำบากแท้ว่าผมจะต้องอัพตัวละครแล้วนะครับถ้าเราไม่อัพเนี่ยผมว่าสเตจหลังๆมันต้องสู้ยากมากแน่ๆเลยมันจะต้องเป็นอะไรที่แบบ
ยากยากกว่านี้เฮ้ยตอนนี้ส่งมาแล้วน้องโรบอทเราไม่ได้ออกเลยไงมีน้องโรบอทได้ยังไงไม่ได้โอเคโอ้มันมาอีกแล้วฮิปโปมันมาอีกแล้วเล็งป้อมทุกคนไม่เล็งฮิปโปเหรอไม่ชนะเย้เยี่ยมมากทุกคนพวกนายทำได้ดีมากเลยนะโอเคครับผมมาต่อที่เคนยาประเทศอะไรอ่ะเคนยาเหรอน่าจะใช่แหละมาเป็นแบบไลออนคิงทุกคนแบบยาซิเว่นยานึกถึงไลออนคิงเลยอ่ะที่เคยดูมั้งแบบฉบับต้นฉบับเลยสนุกดีนะโอเคนี่จะส่งไส้กรอกจิ๋วออกไปก่อนนะมันเป็นตัวแท้งนะในระหว่างนี้แล้วก็แบบเก็บตังค์อัพตังค์ของเราก่อนนะฮะอย่าเพิ่งรีบร้อนเราคนไทยต้องใจเย็นๆว้ายมันเริ่มไม่ทันใจแล้วมันเริ่มช้าแล้วเมื่อไหร่จะได้600นะไม่ไส้กรอกเราก็ตายไปแล้วขึ้นสวรรค์เลยไส้กรอกเราโอเคตอนนี้ตังค์1,500แล้วไม่ตายหมดเราส่งฮิปฮอปมาช่วยกันจะได้โชว์พลังนะฮะเฮ้ยหมูแดงมันหมูแดงคิดง่ายละสัมผัสได้ถึงออร่ามาหิตหมดทำไมนายตีตัวนั้นล่ะโอ้ยกระเด็นเลยฮิปฮอปเรารับไม่ได้รีบไปเร็วนารูโตะแคทต้องรีบเก็บตังค์ซื้อนารูโตะแล้วนิดนึงซื้อนารูโตะแป๊บนึงรอแป๊บนึงเฮ้ยมันกระเด็นแล้วโอ้โหเจอฮิปโปอีกชิบหายแล้วคุณส่องความชิบหายโอ้โหน้องคอเราสู้สุดใจโอ้โหกระเด็นเป็นหมู่เลยมันตีเป็นหมู่ใช่ไหมเนี่ยโอ้โหกระเด็นเป็นว่าเล่นเลยทุกคนต้องส่งนารูโตะมีปืนใหญ่เยี่ยมมันตายหมดแล้วเยี่ยมโอเคทำดีโอ้นึกว่าจะไม่รอดซะแล้วดีนะเรามีแบบนารูโตะนะส่งนารูโตะไปช่วยนี่เดี๋ยวนี้ก็เรียบร้อยจบกันไปอย่างสวยงามเยี่ยมเย่ต่อกันยาวๆไปที่ประเทศมาดากัสการ์โอ้โหรอบนี้มันต้องแบบสิงสาราสัตว์มาเต็มไปหมดแน่นอนเลยฮะบอกเลยว่าโอ้มันเป็นแบบต้นไม้ในมาดากัสการ์ที่มันแบบต้นใหญ่ๆใครเคยเห็นมั้งโอเคมันส่งคนมาเต็มเลยนี่ต้องส่งชิ้นไม่สู้นะส่งไส้กรอกไปด้วยเฮ้ยมันสู้มันตีตัวเรากระเด็นง่ายเลยป่ะบางทีผมรู้สึกมันเริ่มโหดละรับไม่ได้เร็วไปเร็วเพื่อนส่งฮิปฮอปไปช่วยก่อนนารูโตะจัดไปนี่แยกของพันล่างออกมา3ตัวเลยโอ้ยกระเด็นรับไม่ได้โอ้โหรู้สึกมันตีแรงขึ้นหรือตัวละกากลงรับไม่ได้แล้วโอเครอแป๊บนึงยิงเลยไม่กระเด็นไปซะโอเคเยี่ยมส่งพ่อไปนารูโตะเรายังไม่ตายนะนารูโตะเลยครับนะกระโดดใช้กระดาษแยกเกาพันล่างอยู่คือมันลีลามากเลยจะตีแต่ทีก็แบบต้องแยกล่างให้ดูก่อนตีมันต้องแยกล่างนะฮะโอเคมันมีกอริลล่าเฮ้ยรู้สึกว่าเหมือนจะเป็นความชิบหายทางนี้อุ้ยโอ้มันน็อกแบ็กหมดเลยชิบหายแล้วแล้วถึกมากแล้วถึกชิบหายกระเด็นละหนึ่งทีปืนใหญ่ด่วนปืนใหญ่ตายแล้วหนึ่งเหลืออีกหนึ่งเยี่ยมเย่
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไม่รอดแล้วนะโอเคบ้านตีบ้านเพื่อชัยชนะโอ้โหตอนนี้แมวเราแบบโอ้โหมาเป็นกองทัพเลยทุกคนเยอะมากเย้ชนะแล้วเยี่ยมไปเลยเฮ้ยได้แมวตัวใหม่ด้วยทุกคนแมวตัวใหม่ของเรามันเป็นซอมบี้แคทครับใช้แคทฟู้ดในการซื้อนะครับมันดีไหมคือมันดีปะมันเป็นซอมบี้แคททุกคนซามูไรแคทแล้วก็นินจาแคทผมควรซื้อตัวไหนก่อนดีเอาไว้ก่อนแล้วกันนะฮะโอเคทุกคนต่อเลยที่เซาท์แอฟริกาจัดไปเยี่ยมโอ้โหชอบจังเลยเพียบเลยเนี่ยโอ้โหไปเยอะจริงๆสุดยอดมาเป็นรูปปั้นสัตว์เลยมาทั้งสวนสัตว์แล้วบ้างเนี่ยจริงๆโอ้โหมันปล่อยไวมากทุกคนคิดเพิ่งไงแล้วโอ้โหทำไมมาไวอย่างนี้ทำไมถึงมากันไวอย่างนี้โอ้ยโอ้โหแล้วมันตัวขวานเราแบบไม่วันช็อตแล้วทุกคนตัวขวานเรามันไม่ได้ตีน็อกแบ็กแล้วไอ้พวกนี้มันโหดขึ้นไอ้พวกนี้มันโหดขึ้นรับไม่ได้ส่งไปตอนนี้มีอะไรส่งให้หมดเดี๋ยวอัพเป็นชั้น4แป๊บนึงเดี๋ยวเราได้รู้กันยิงไปเลยไม่โหประเด็นมันแคบส่งนารูโตะออกมานี่เป็นไงนารูโตะใครว่านารูโตะวิ่งถ้าแบบเอามือห้อยหลังนี้ก็ต้องวิ่งอย่างนี้โคโนฮะที่แท้จริงนี่นินจาที่แท้จริงเขาวิ่งกันอย่างนี้ทุกคนดูวิ่งอะไรวะเนี่ยด่านทำไมมันดูง่ายๆมันไม่มีบอสอะไรแบบพุ่งออกมาอะไรอย่างนี้อ่ะไม่มีจริงดิอีซี่เลยเนี่ยเดี๋ยว5,000ละ3,000นี่โอ้โหอัดคาถาทุกคนตอนนี้มันทำไมดูอีซี่หรือเดี๋ยวมันจะมีตัวอะไรโผล่มาเฮ้ยไม่มีเหรอโอ้เพนกวินอีกแล้วโอ้โหง่ายเกินทำไมรู้สึกด่านที่แล้วมันดูยากกว่านี้ทำไมรู้สึกว่าด่านที่แล้วมันดูยากกว่านี้วะได้แคทฟูดมาเป็น113อันแล้วทุกคนเยี่ยมไปเลยโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าที่โยเกนครับผม